ของมันต้องมีเครื่องผสมปูนมาตัน CMT-200 แนะนำส่วนประกอบนะครับอันดับแรกอ่างโม่ขนาด200ลิตรต่อมานะครับจะเป็นมอเตอร์มีขนาด 1.2 แรงทองแดงแท้ 100% ครับด้านล่างนะครับจะมาพร้อมกับสายไฟยาว5เมตรครับการเคลื่อนย้ายก็ง่ายๆนะครับเรามีล้อเคลื่อนย้ายให้2ฝั่งเลยนะครับในส่วนของการใช้งานนะครับอันดับแรกให้เราใช้เท้าเหยียบสลักล็อกพวงมาลัยนะครับให้หมุนอ่างโม่ขึ้นมา45องศาหลังจากนั้นให้เรามาเปิดเครื่องนะครับเมื่อเปิดเครื่องแล้วนะครับให้เรานำส่วนผสมใส่เข้าไปในตัวอ่างโม่ได้เลยครับเมื่อส่วนผสมได้ที่แล้วนะครับให้เราทำการเทใส่ภาชนะโดยทำการเหยียบสลักล็อกนะครับและหมุนปากอ่างโม่ลงด้านล่างนะครับเมื่อเราเทหมดแล้วนะครับให้เรามาปิดเครื่องนะครับเพียงเท่านี้ครับวิธีการดูแลรักษาง่ายๆนะครับทำความสะอาดอ่างโม่หลังการใช้งานทุกครั้งนะครับและหมั่นทาจาระบีเฟืองรอบอ่างทุกครั้งก่อนการใช้งานครับ